แมวที่ไม่ไว้ใจจะไม่เข้าใกล้ แมวที่อยู่แปลว่าเขารู้ว่าคุณปลอดภัยพอจะนอนข้างๆได้ 2. น้องแมวเอาหัวถูขา ถูหน้า ถูตัวคุณ นี่คือการทิ้งกลิ่นและถือว่าคุณเป็นของเขา อย่าไล่หรือผลักตอนเขาทำแบบนี้ เพราะมันเหมือนเวลาคนกอด มันคือความผูกพันที่เงียบที่สุด 3. น้องแมวเอาของโปรดมานอนข้างๆคุณ แมวชอบนอนบนสิ่งที่เขารู้สึกปลอดภัย ถ้าเขานำตุ๊กตา ผ้าห่ม หรือแม้แต่เอาตัวเองมาน